สวัสดีครับคุณผู้ชมเมื่อวานลุงก็ไปตลาดนัดหวังจะไปซื้อกับข้าวเดินไปเดินมาไปเจอร้านแห้วก็จะซื้อแห้วสักโลหนึ่งก็อยากกินนะพอบอกแม่ค้าเอาแห้วโลหนึ่งเสียงฝรั่งมันดังมาจากข้างหลังมันเรียกใครก็ไม่รู้ลุงทองก้อนก็หันไปดูแล้วมันก็มองหน้าลุงแล้วมันก็พูดว่า Help me please ลุงก็หันไปมองแม่ค้าขายแห้วแล้วลุงก็บอกว่าไม่กินแล้วฝรั่งมันบอกแห้วมีพิษว่าประเดี๋ยว